ท่านผู้เจริญในธรรมทั้งหลายธรรมวินัยจากพระโอษฐ์ธรรมะเพื่อความพ้นทุกข์บรรยายโดยพระอาจารย์คึกฤทธิ์โสธิพโลวัดนาป่าพงวิญญาณมีที่ตั้งกับไม่มีที่ตั้งถ้ามีที่ตั้งจะเจริญงอกงามถ้าไม่มีที่ตั้งก็ไม่งอกงามแต่เวลามีที่ตั้งแล้วไปตั้งในไหนในเลวปานกลางดีในผืนนาแบบไหนเลวปานกลางดีตรงนั้นก็จะทำให้งอกงามได้ไม่เท่ากันอันนั้นก็ประเด็นหนึ่งอีกประเด็นหนึ่งก็คือการไปตั้งอยู่ของวิญญาณในผืนนาเนี่ยสามารถเทียบเคียงหรือใช้คำอื่นแทนได้คำที่แทนวิญญาณไปตั้งในผืนนาก็คือเจตนาไปตั้งนะพระสูตรที่พระพุทธเจ้าตอบกับพระอานนท์ที่พระอานนท์ถามว่าภพคืออะไรนะภพหมายถึงอะไรภพมีได้ด้วยเหตุเพียงเท่าไรพระเจ้าข้านะพระพุทธเจ้าตรัสตอบเนี่ย3 ครั้งแล้วพระเจ้าก็เชื่อมโยงมาตอบอีก3 ครั้งเหมือนกันใน3 ครั้งแรกเนี่ย1 2 3 ครั้งแรกเนี่ยก็จะพูดว่าวิญญาณเนี่ยไปทิติทิตังไปตั้งนะไล่ตั้งแต่ธาตุอันซามแล้วก็ธาตุปานกลางมัชฌิมายธาตุยาแล้วก็ธาตุปราณีตปณีตายธาตุยาปุณณภวาภินิพพติพบใหม่อันเป็นภัยที่น่ากลัวได้เกิดขึ้นเรียบร้อยแล้วพบใหม่ได้เกิดแล้วจากนั้นก็ตรัสเหมือนเดิมเพียงแต่เปลี่ยนคำว่าวิญญาณไปตั้งเนี่ยเป็นเจตนาไปตั้งปรารถนาไปตั้งตรัสอีก3 เที่ยวเหมือนเดิมคำพูดเหมือนกันหมดเปลี่ยนแค่ว่าเจตนาปฏิทิตาปรารถนาปฏิทิตาไปแทนคำว่าวิญญาณังปฏิทิตังเนี่ยดังนั้นเวลาพระพุทธเจ้าพูดซ้ำเนี่ยก็ถึงบอกอย่าเพิ่งคิดว่าไม่เป็นประโยชน์เป็นประโยชน์จะทำให้เรารู้ในเรื่องหนึ่งพระองค์จะต้องการให้เรารู้ในเรื่องหนึ่งดังนั้นเงื่อนไขอื่นจะต้องล็อกให้เหมือนกันก่อนแล้วก็เปลี่ยนอันเดียวก็จะทำให้เราทราบว่าสิ่งที่พระเจ้าเปลี่ยนก็คือเรื่องของวิญญาณไปตั้งกับเจตนาไปตั้งและมันก็คือสิ่งเดียวกันและคำว่าเจตนาเนี่ยพระองค์ก็จะเชื่อมไปเรื่องของกรรมว่าเรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรมดังนั้นสิ่งหนึ่งนะนัยยะหนึ่งของกรรมก็คือคำว่าเจตนานะนั่นก็คือผืนนาที่มีวิญญาณไปตั้งนั่นเองนะนัยยะหนึ่งของกรรมก็คือกรรมคือผืนนากรรมังเขตตังกรรมคือผืนนาเฉยๆแต่ผืนนาถ้าไม่มีวิญญาณไปตั้งก็ผืนนานั้นก็ไม่มีของใครกรรมไม่มีของใครแต่ถ้ากรรมจะเป็นของใครก็ต้องมีวิญญาณไปตั้งนะวิญญาณนั้นสัตตานังเข้ามายึดถือเข้ามาครองว่าวิญญาณนี้ของเราแล้วพอวิญญาณเนี่ยไปตั้งอาศัยในผืนนาใดคือในธรรมธาตุใดสัตตานังผู้ซึ่งยึดวิญญาณเป็นตัวเราของเราแล้วก็ยึดธาตุที่มันไปตั้งนั้นเป็นตัวเราของเราซ้ำเข้าไปอีกเนี่ยมันยึดกันหลายชั้นแต่นั้นเวลาถอนอุปทานมันถึงต้องถอนกันหลายชั้นการถอนอุปทานในธาตุหยาบๆชั้นที่มันยึดถือท้ายๆเนี่ยจึงเรียกว่าเป็นสังโยชน์เบื้องต่ำก็คือในส่วนของกามธาตุนะหรือธาตุอันซามธาตุอันซามหรือกามธาตุเนี่ยก็จะประกอบด้วยอายตนะ5 ช่องทางคือตาหูจมูกลิ้นกายหรือว่ารูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสนะอันนี้ดังนั้นกำลังจะชี้ให้ดูว่าวิญญาณเนี่ยก็เลยเข้าไป
เกี่ยวพันพัวพันกับเรื่องกรรมด้วยเพราะวิญญาณไปตั้งในกรรมในเขตตังคือผืนนาไร่นาแล้วถูกรวมเรียกว่าเจตนาเจตนาเป็นกรรมก็เท่ากับว่าในพระสูตรเนี่ยก็คือผืนนาบวกวิญญาณที่ไปตั้งนะแล้วรวมเรียกว่าเจตนาก็จัดว่าเป็นกรรมเหมือนกันเพราะวิญญาณเข้าไปตั้งอาศัยเข้าไปเริ่มเข้าไปเป็นเนื้อเดียวกับผืนนาละถ้าเปรียบเมล็ดพืชก็คือรากมันซึมซับดูดอาหารเอาผืนนานั้นเป็นที่ตั้งที่อาศัยเป็นเนื้อเดียวกันไปละเนี่ยเหมือนต้นไม้นี่ก็ยึดผืนดินเป็นลำต้นขึ้นมานะก็เลยเจตนาก็เป็นกรรมก็เท่ากับว่าถ้าจะบอกว่าวิญญาณเป็นส่วนของกรรมได้ไหมก็ได้อีกก็เลยรวมเรียกว่าขันธ์ห้าทั้ง5ขันธ์เป็นกรรมก็ได้นะถ้าจะพูดว่าขันธ์ห้าทั้งหมดเป็นกรรมก็ต้องพูดในมุมของเจตนาถ้าจะพูดว่าขันธ์ทั้ง4เป็นกรรมก็ต้องพูดโดยนัยยะของที่ตั้งวิญญาณอย่างนี้ก็ถูกทั้งคู่นะและรวมก็เลยเรียกว่ามันเป็นระบบของกรรมนะระบบของกรรมก็คือขันธ์ห้านั่นเองนะเท่ากับแล้วขันธ์ห้ามันเป็นสังคตะดังนั้นระบบของกรรมก็คือระบบของสังคตะสังคตาธาตุนะอันเดียวกันอีกเห็นนะสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นมาเพราะอวิชชาความไม่รู้เพราะความไม่รู้ก็เลยทำให้ทั้งระบบเนี่ยเกิดขึ้นเกิดความสำคัญผิดว่าธาตุที่อยู่ในระบบเนี่ยเป็นตัวตนเป็นตัวเราของเราก็คือเอตังมะมะเอโสหมัสสมิเอโสเมอัตตานะเอตังมะมะแปลว่านั่นของเราเอโสหมัสสมินั่นเป็นเราเอโสเมอัตตานั่นเป็นตัวตนของเราเกิดความเห็นอย่างนี้ขึ้นมาท่านี้พระศาสดาสอนกัมมนิโรธคามินีปฏิปทากัมมนิโรธความดับของกรรมกรรมนี่ดับไปได้ดังนั้นไล่ตั้งแต่วิญญาณดับได้ไหมได้นะรูปดับได้ไหมได้เกิดดับหมดเวทนาสัญญาสังขารทุกอย่างเกิดดับหมดเท่ากับว่ากรรมก็มีความเกิดกรรมมีความดับเพราะกรรมก็เท่ากับเป็นธาตุตามธรรมชาติและเป็นธาตุฝ่ายสังคตะกรรมก็เลยเกิดได้ดับได้สิ่งที่เกิดได้ดับได้ก็เรียกว่าเป็นอนัตตารวมแล้วกรรมก็เป็นอนิจจังเป็นทุกขังเป็นอนัตตาเพราะมันก็คือธาตุนะและมันก็ไม่ใช่ของเราไม่ใช่เป็นเราไม่ใช่ตัวตนของเราสัตว์โลกเป็นไปตามกรรมก็ถูกเลยว่าเป็นไปตามผืนนาไล่ตั้งแต่การที่สัตว์นั้นอุปบัตินะหรืออุปติหรืออุบัติขึ้นในผืนนานั้นเมล็ดพืชปลิวตกลงไปผืนนานี้ปุ๊บนี่นะผู้ยึดติดก็ต้องเป็นไปตามผืนนานี้นะถ้าผืนนานี้เป็นผืนนาเลวเขาก็ต้องได้อัตตาหรืออัตภาพของเขาเนี่ยขึ้นมาในผืนนาเลวเพราะมันไปตั้งตรงนั้นผืนนาเลวมันมีนรกกับเนรชานเปรตวิสัยแล้วก็เทวดากามภพเป็นผืนนาเลวดังนั้นคติที่เขาได้4อันนี้ใน4อันนี้เขาตกอยู่ในผืนนาเลวส่วนไหนอ่ะมันก็มี2กลุ่มนะกุศลกับอกุศลกุศลกรรมบท10เป็นผืนนาเลวที่เป็นฝั่งของมนุษย์และเทวดา
นะผืนนาเลวที่เป็นฝั่งทุกขติหรืออกุศลเนี่ยก็จะมีนรกกับเดรัจฉานเปรตวิสัย ดังนั้นในผืนนาเลวมันก็มีแยกย่อยไปอีกว่าเร็วมากเร็วน้อยนะก็ไปเจอเร็วมากก็ได้อัตภาพเป็นสัตว์นรกไปเดรัจฉานเปรตวิสัยน้อยหน่อยก็มาเป็นมนุษย์เทวดามนุษย์เทวดาพัฒนาตนเองขึ้นมาด้วยทานกับศีลทานกับศีลให้ทานนิดหน่อยรักษาศีลนิดหน่อยต้องสองอันด้วยนะสองอันรวมกันแต่นิดหน่อยจะมาเกิดเป็นผู้มีส่วนชั่วในมนุษย์สองอันรวมกันแต่พอประมาณนะให้ทานพอประมาณรักษาศีลพอประมาณจะมาเกิดเป็นผู้มีส่วนดีในมนุษย์พอให้ทานมีประมาณยิ่งรักษาศีลมีประมาณยิ่งก็มาเกิดเป็นเทวดาตั้งแต่จาตุมหาราชิกะขึ้นไปถึงปารณิมิตาวสวัตติซึ่งเป็นเทวดากลุ่มกามภพเพราะว่าพวกนี้ไม่ทำบุญกิริยาด้วยการภาวนาเลยไม่ภาวนาก็ทำสองอย่างแค่นั้นอย่างที่สามไม่เอาสูงขึ้นมาอีกแต่ก็ยังอยู่ในกามภพยังไม่หลุดจากกามภพยังอยู่ในผืนนาเลวอยู่นะก็คือพวกที่ทำสองอย่างคือให้ทานกับรักษาศีลแต่เป็นอติเรกสูงกว่ามีประมาณยิ่งนะนั้นถ้าให้ทานมีประมาณยิ่งนี่เป็นเทวดาตั้งแต่จาตุมหาราชิกะแต่ถ้าให้ทานเป็นอติเรกอันนี้จะเป็นราชาของเทวดาตั้งแต่จาตุมหาราชิกะขึ้นไปแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งหมดนี้ไม่ทำบุญกิริยาด้วยการภาวนาเลยนะก็ยังเรียกว่าหลังจากตายแล้วนะสิ้นกรรมสิ้นฤทธิ์สิ้นยศหมดความเป็นใหญ่พวกนี้ก็เป็นอาคามีก็ต้องกลับมาสู่ความเป็นอย่างนี้ก็คือไม่พ้นจากนรกกับเดรัจฉานเปรตวิสัยอยู่ดีนะนี่ถึงบอกว่าความดีที่ทำเนี่ยมันเป็นความดีที่ทำแล้วเนี่ยมันส่งผลมากขนาดไหนนั่นเองเราจึงต้องมีเกณฑ์ตามแบบพระตถาคตว่าอ๋อดีขนาดนี้นะถึงจะรอดนะดังนั้นถ้าเราดีแค่นี้ท่านก็มีเกณฑ์คุณดีแค่นี้เหรอรักษาศีลนิดหน่อยทำทานนิดหน่อยคุณก็นี่คือเหตุปัจจัยเท่านี้ได้ผลเท่านี้พระพุทธเจ้าก็จะเป็นผู้ที่ทราบแล้วก็บัญญัติเอาไว้นะ เราก็เลยมานึกถึงบางทีคนแต่ก่อนก็บอกไปทำบุญใส่บาตรนะเดี๋ยวเราจะได้ไปเป็นเทวดาถ้าดูแล้วพอไหมไม่พอนะเทวดากามภพยังไม่ได้เลยนะไม่ต้องพูดถึงเทวดารูปภพอรูปภพนะนี่ก็คือการที่เราจะรู้ว่าสิ่งที่เรารู้มาเนี่ยมันเป็นสัจจะหรือเปล่ามันเป็นความจริงหรือเปล่าเราก็เลยต้องย้อนกลับมาหาพุทธวจนะคือคำที่ออกจากพระโอษฐ์ของพระศาสดานั่นเองทีนี้ถ้าเราทำบุญด้วยการภาวนาเนี่ยบุญกิริยาด้วยการภาวนาเราก็จะขยับชั้นจากกามภพขึ้นมาเป็นรูปภพปราณีตขึ้นแล้วแต่ทีนี้รูปภพเนี่ยจะได้ก็ต้องภาวนาในระดับปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตฌานนะถึงจะขึ้นมารูปภพได้แต่ถึงจะทำอย่างนั้นเนี่ยได้ละฌาน1 2 3 4ขึ้นรูปภพแต่ถามว่าเป็นอริยะหรือยังอีกนะเพราะอะไรเพราะยังไม่เห็นสัจจะแห่งการเกิดขึ้นและการดับไปนะติดอีกนิดหนึ่งอีกได้แค่ความประณีตของอัตภาพของผืนนาความประณีตของจิตที่ละเอียดขึ้นประณีตขึ้น
เก่งขึ้นไปอีกทำสมาธิได้ผืนนาปราณีตนะผืนนาปราณีตแบ่งอีกเป็น4ระดับกับพวกอากาสานัญจายตนะวิญญาณัญจายตนะอากินจัญญายตนะเนวสัญญานาสัญญายตนะก็เป็นเทวดาเหล่าอากาสาเทวดาเหล่าวิญญาณนะเป็นชื่อตามนั้นเลยชื่อตามผืนนาเทวดากลุ่มนี้4กลุ่มเทวดากลุ่มเนวสัญญาก็จัดเป็นเทวดาที่เลิศที่สุดปราณีตที่สุดในบรรดาสัตวาสสัตว์ที่มีอาวาสมีภพสูงสุดก็คือเนวสัญญาแต่ถามว่าเป็นอริยะหรือยังอีกนะได้แค่ความปราณีตของอัตภาพอัตตาตัวตนละเอียดในขั้นอรูปแต่เพราะไม่เห็นสัจจะแห่งการเกิดขึ้นและการดับไปเห็นไหมแต่ถ้าย้อนกลับลงมาเนี่ยเราเป็นแค่ผืนนาเลวเช่นมนุษย์หรือเทวดากามภพแต่ถ้ารู้อริยสัจสี่ถึงแม้อัตตาของเราตัวตนของเราจะเป็นผืนนาเลวกายหยาบนะประกอบด้วยมหาภูตธาตุสี่แต่เราก็ยังเป็นอริยะถ้าเราเห็นสัจจะแห่งการเกิดขึ้นและการดับไปดังนั้นในภพทั้ง3เลยจะเป็นผืนนาเลวปานกลางปราณีตก็ตามความสำคัญอยู่ที่การเห็นสัจจะแห่งการเกิดขึ้นและการดับไปสมุทัยกับนิโรธเกิดดับนั่นเองและจะทำให้สัตตานังผู้ที่อยู่ในผืนนานั้นเนี่ยเป็นอริยบุคคลเว้นผืนนาเลวในส่วนอกุศลนะผืนนาเลวในส่วนอกุศลมันเป็นพวกนรกกำเนิดสารเปรตวิสัยพวกนี้ไม่มีศักยภาพหรือไม่มีคุณสมบัติเพียงพอที่จะรู้ธรรมะตรงนี้ได้นะก็ไม่สามารถที่จะฟังธรรมแล้วทำให้ตนเองเข้าถึงสัจธรรมความจริงตรงนี้ได้เท่ากับว่าความสำคัญมันก็อยู่ที่การเห็นสัจจะความจริงนั่นเองการเห็นสัจจะความจริงคือการเกิดและการดับสมุทัยกับนิโรธในขันธ์ทั้ง5มีการเกิดดับหมดตั้งแต่รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณและเมื่อทั้งหมดก็สามารถเรียกว่ากรรมได้เท่ากับกรรมก็เกิดดับใช่ไหมเพราะรูปเกิดดับรูปเป็นหนึ่งในเขตตังคือกรรมก็เท่ากับว่ากรรมก็เกิดดับเวทนาก็เกิดดับสัญญาเกิดดับสังขารเกิดดับวิญญาณเกิดดับอีกนะเจตนาก็เกิดดับวิญญาณที่ไปตั้งก็เกิดดับเจตนาที่ไปตั้งปรารถนาที่ไปตั้งก็เกิดดับเช่นเดียวกันแต่ส่วนใหญ่เนี่ยดูแล้วเนี่ยจะต้องสร้างเหตุปัจจัยจากความเป็นมนุษย์ถ้าเรามาดูเทวดาที่บรรลุธรรมเทวดานั้นเนี่ยก็สร้างเหตุปัจจัยจากมนุษย์เช่นว่าเทวดาที่สมัยก่อนเคยเป็นมนุษย์แล้วฟังคำตถาคตเนืองๆจนคล่องปากขึ้นใจแทงตลอดอย่างนี้ด้วยทิฏฐิแล้วเขาก็ไปเกิดเป็นเทวดาเป็นเทพนิกายหมู่ใดหมู่หนึ่งนะบทแห่งธรรมทั้งหลายย่อมปรากฏแก่เธอผู้มีความสุขในภพนั้นนั่นก็แบบหนึ่งหรือว่าได้ฟังเทพบริษัทแสดงธรรมได้ฟังภิกขุไปให้ธรรมะฟังเทพบริษัทแสดงธรรมหรือว่าเพื่อนเทวดาด้วยกันไปบอกเห็นไหมก็ล้วนสร้างเหตุปัจจัยจากมนุษย์แต่ว่าเทวดาบรรลุธรรมได้ไหมได้แต่ก่อนได้นั้นน่ะจากไหนอีกจากมนุษย์อีกแล้วนะดังนั้นเท่ากับว่าในภาวะความเป็นมนุษย์เนี่ยเป็นภาวะที่สำคัญที่ทำให้สามารถต่อยอดไปในการเป็นอริยบุคคลได้นะแล้วก็สามารถที่จะเร่งความเร็วเร่งความเพียรในการบรรลุธรรมได้เช่นว่าถ้าเราเป็นตอนเป็นมนุษย์เนี่ยเป็นโสดาบันอยู่เนี่ยเราสามารถที่จะเร่งความเพียรจนเป็นอรหันต์ได้นะเป็นอนาคามีเป็นอรหันต์ได้ถ้าเราเร่งความเพียรท่านี้เร่งความเพียรจะเร่งยังไงนะเร่งความเพียรเร่งยังไงก็เร่งความเพียรในการ
ละภพกับชาติถ้าตอบโดยสรุปสั้นๆเพราะมันคือสังโยชน์เบื้องสูงที่ละแล้วก็คือสังโยชน์เบื้องต่ำก็จบไปด้วยกันหมดนะจะเล่นความเพียรในการละภพกับชาติก็เท่ากับเรามาสร้างภพอันเดียวก่อนสร้างภพอันเดียวหรือสร้างอารมณ์อันเดียวนั่นเองนะสร้างอารมณ์อันเดียวเพื่อให้วิญญาณตั้งอยู่ในที่เดียวเช่นอาศัยกายเป็นที่ตั้งพออาศัยกายเป็นที่ตั้งอยู่ในอารมณ์อันเดียวแล้วความที่จิตเนี่ยที่รู้อยู่กับกายมันก็เกิดดับขณะที่มันดับแล้วสัตตานังไปเกาะมโนดวงใหม่นะวิญญาณจิตดวงใหม่ปุ๊บเนี่ยมันจะโน้มไปตามนิสัยความเคยชินที่จะเข้าไปหาภพใหม่แต่เราสามารถที่จะดำรงอยู่ในอารมณ์เดิมได้ธาตุเดิมได้เท่ากับว่าความอยากในการเข้าไปสร้างภพใหม่เนี่ยถูกทำลายอยู่ตลอดเวลานี่ก็คือต้องเข้าใจเหตุผลตรงนี้เราถึงจะรู้ว่าการที่เราอยู่ในอารมณ์อันเดียวนั้นเนี่ยมันไม่ได้เป็นการที่เราไม่มีปัญญาอะไรนะเป็นการเผากิเลสและเผากิเลสตัวละเอียดด้วยคือตัวภวะตัณหาภวะคือภพตัณหาคือความอยากในการที่จะนำไปสู่ภพซึ่งภวะตัณหาเนี่ยทละได้คืออรหันต์เลยนะคือพระอรหันต์เลยถ้ากับว่าจริงๆเราอยู่กับลมหายใจเฉยๆเนี่ยก็คือได้ถึงที่สุดคืออรหันต์ได้เลยแล้วก็ตัณหาความอยากในการสร้างภพเนี่ยจะถูกเผาอยู่ตลอดเวลาดังนั้นเราจะรู้สึกว่าขณะที่เราอยู่กับอารมณ์อันเดียวคือลมหายใจเนี่ยมันฝืนใจมากฝืนนิสัยดังนั้นมันจะรู้สึกอึดอัดเพราะว่ามันอยากจะไปรู้อารมณ์ใหม่นะอยากจะไปรู้อารมณ์ใหม่อยู่ตลอดเวลาซึ่งถ้าเราไม่เคยทราบคำพระศาสดาที่เป็นเหตุปัจจัยที่บอกเราอย่างเงี้ยเราก็จะคิดว่าเราจะต้องทำเหมือนกับความเป็นมนุษย์ที่ควรจะมีก็คือคิดไปเรื่อยๆนะแต่นั้นเวลานั่งสมาธิเราก็เลยอยากจะคิดไปเรื่อยๆนะพอปล่อยให้คิดแล้วก็รู้สึกสบายละนั่งต่อไปได้แต่ถ้าฝืนไม่ให้คิดก็แหมอันเนี้ยยากแต่ถ้าคนไม่เข้าใจเรื่องพวกนี้ก็จะไปมองว่าแล้วจะฝืนไปทำไมล่ะอย่างนี้ก็เพราะไม่ทราบว่าการฝืนคือการเผาภวะตัณหานั่นเองเป็นการทำลายสังโยชน์เบื้องสูงการปล่อยให้เพลินไปภวะตัณหาจบไปแล้วนะภวะตัณหานี่มันอยู่ช่วงนี้นะช่วงที่ลำแสงกำลังโน้มไปหาฉากนะจังหวะเนี้ยภวะตัณหาแต่พอชนกับฉากแล้วนะเกิดวิญญาณแล้วเกิดรัศมีแล้วนะตรงนี้เป็นอะไรตรงนี้เป็นภวะปฏิลาภิกานิสัญโยชนานี้แล้วนะเป็นการได้พบแล้วถ้าระหว่างตรงนี้เนี่ยยังไม่ได้พบแต่กำลังโน้มไปสู่พบจึงเรียกว่าเป็นภวะตัณหาความอยากในการได้พบไปหาพบนำไปสู่พบเนี่ยตรงนี้แต่จะมีที่พระเจ้าตรัสอีกใช่ไหมเรื่องของภวะปฏิลาภิกานิสัญโยชนานี้ภวะคือพบปฏิลาภาแปลว่าการได้ต้องได้แล้วนะพบที่ได้มาสัญโยชนานี้คือเครื่องผูกพบที่ได้มาอันเป็นเครื่องผูกนะดังนั้นถ้าเราเรียงกันดีๆก็แสดงว่าภวะปฏิลาภิกานี้เนี่ยมาทีหลังภวะตัณหาเกิดก่อนเพราะกำลังยังไม่ได้พบแต่กำลังนำไปสู่พบแต่พอเป็นภวะปฏิลาภิกานี้ปุ๊บเนี่ยคือได้พบแล้วพอได้พบแล้วเนี่ยเท่ากับว่าสัตว์นั้นเนี่ยสัตตานังนั้นเนี่ย
อุปติหรืออุบัติขึ้นในผืนนานั้นถูกต้องไหมจึงเป็นอุปติปฏิลาภิกานิสัญโยชนานี้เท่ากับอุปติเนี่ยก็เกิดทีหลังอีกใช่ไหมเกิดต่อจากภวะปฏิลาภิกานี้นะดังนั้นพอละถ้าเราย้อนกลับเนี่ยเวลาเราละอุปติแล้วก็ค่อยละภวะปฏิลาภิกานี้ใช่ไหมแล้วค่อยละเข้ามานี้ตรงนี้ค่อยละย้อนขึ้นมาแต่เวลาหลงเนี่ยมันหลงไปก็คือเดินหน้าไปอย่างนี้เหมือนลำแสงที่พุ่งเข้าไปหาฉากกระทบปุ๊บเกิดกิริยารู้แจ้งได้มาซึ่งภพปุ๊บก็จะเริ่มเจริญเติบโตงอกงามก็อุบัติในภพนั้นก็เป็นอุปติปฏิลาภิกานี้จากนั้นอุบัติเสร็จแล้วก็เป็นชาติต่อไปเจริญงอกงามไพบูรย์เพลินอย่างยิ่งในภพเป็นสัญโยคะผูกติดกับอารมณ์เพราะอำนาจของความเพลินเราก็จะรู้แล้วว่าชาติก็จะมาต่อจากอุปตินะอุปติก็จะเกิดก่อนนิดนึงแล้วก็มาเป็นชาติเพลินไปละยาวทีนี้ก็อยู่ที่ว่าเรารู้ตัวเมื่อไหร่นะเรารู้ตัวเมื่อคิดไปแล้วสักเพลินไป5 นาที10 นาทีนี่ก็คือสัญโยคะตรงนี้ละคือชาตินะที่ยาวไปผูกติดกับอารมณ์นะก็เลยจะเป็นคำตอบให้เราได้ทราบว่าเพลินไปกับอารมณ์ได้ไหมเพลินไปกับความคิดได้ไหมอยากเพลินก็ได้แต่เราก็ต้องรู้ว่าสังโยชน์เบื้องสูงคือส่วนของอุปติเนี่ยหรือชาติเนี่ยมันยังอยู่ครบเลยนะเราไม่ได้ทำลายมันไม่ได้ละมันนะเท่ากับว่าความเคยชินในภพความเคยชินในชาติก็ยังดำรงอยู่ไหมยังดำรงอยู่เพราะเราไม่ได้แก้ไขอะไรมันเราปล่อยให้มันดับไปเองเฉยๆปล่อยให้มันดับไปเองดังนั้นความเคยชินในการได้มาซึ่งภพได้มาซึ่งชาติก็อยู่ตามปกตินะไม่ได้ถูกทำลายในกรณีที่เราต้องการละแค่สังโยชน์5เบื้องต่ำบอกงั้นผมต้องการละแค่สังโยชน์เบื้องต่ำตรงนี้ผมทำไม่ไหวมันเร็วเหลือเกินนะก็ได้นะถ้าจะละสังโยชน์5เบื้องต่ำแค่นั้นไม่เอาละไม่เอาเบื้องสูงละเอาเบื้องต่ำก็คือทำยังไงสังโยชน์5เบื้องต่ำเป็นกามธาตุกามภพเป็น5อายตนะ5อายตนะภายในคือตาหูจมูกลิ้นกายภายนอกคือรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสเราติดใน5อันนี้ใช่ไหมเราติดใน5อันนี้ติดเพราะอะไรเพราะเห็นอัศธารสอร่อยดังนั้นเราก็ต้องเห็นอาทินวะคือโทษเมื่ออาทินวะยังไม่มีให้ปรากฏเพราะอาหารกินวันละมื้อหรือวันละ3 มื้อแต่ระหว่างวันเนี่ยที่ยังไม่ได้ทานอาหารเนี่ยมันก็ไม่มีโทษให้เห็นเราก็ต้องใช้การคิดไข้ควรก็คิดในเรื่องของอาหารเลปฏิกูลสัญญาเพราะเราไม่เอายังไม่ต้องการทำลายสังโยชน์เบื้องสูงไงใช่ไหมเราก็ปล่อยให้คิดได้ก็คิดไปก็คิดไปในทางที่จะปล่อยวางรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสก็ต้องทำยังไงเห็นโทษมันใช่ไหมเพราะถ้าเห็นแต่คุณหรืออาสาทะจะยึดติดถ้าเห็นอาทินวะคือโทษจะปล่อยวางเราก็ต้องหมั่นเห็นโทษการหมั่นเห็นโทษก็ต้องคิดนึกหรือขณะนั้นสัมผัสปุ๊บทันไหมล่ะไม่ทันถ้าทันก็ได้สัมผัสมาปุ๊บกลิ่นหอมพอใจวางเลยได้ไหมทันไหมเนี่ยหรือสัมผัสปุ๊บกลิ่นไม่ดีมากระทบปุ๊บไม่ชอบนะจะเบือนหน้าหนีหรือจะอุดจมูกไม่ทันอีกแล้วพิจารณาไม่ทันว่ามันเป็นสักแต่ว่ากลิ่นให้เห็นโทษเนี่ยผัสสะตำแหน่งของผัสสะเนี่ยมันเร็วมากก็เลยทำไม่ทันอีกก็เลยต้องใช้การคิดพิจารณาไข้ควรไปก่อนนะให้มันเห็นล่วงหน้าอาหารยังไม่บูดแต่คิดไปล่วงหน้าก่อนละว่ามันบูดแล้ว
อาหารนี้มันยังไม่เป็นอุจจาระปัสสาวะก็คิดไปล่วงหน้าให้มันเป็นอุจจาระปัสสาวะนี่คือหลักการการเห็นโทษนี่คือเหตุผลของการที่ทำไมเราจะต้องไปปรุงอสุภะไปปรุงอาหารเป็นปฏิกูลนะไปปรุงเรื่องของความไม่งามเราจะได้รู้เหตุผลไงเพื่อเราอยากจะปล่อยวางแต่เราต้องการปล่อยวางแค่นี้นะเราไม่เอาข้างบนนะไม่เอาเรื่องของจิตทุกครั้งที่เราคิดแม้จะเป็นคิดใคร่ควรเรื่องธรรมะดีๆก็ตามแต่นั่นก็คือเป็นภพใช่ไหมนั่นก็คือเป็นชาติดังนั้นสังโยชน์เบื้องสูงก็ยังดำรงอยู่ตามปกติจะคิดพิจารณาโดยความเป็นธาตุเป็นอายตนะเป็นปฏิจจสมุปบาโทก็ตามก็ยังเป็นการคิดใคร่ควรภพชาติยังอยู่เหมือนเดิมแต่เพื่อทำความเข้าใจกับสังโยชน์เบื้องต่ำก็โอเคได้ระดับหนึ่งนะก็ได้ดีระดับหนึ่งสังโยชน์เบื้องต่ำสิ้นได้เป็นอะไรอนาคามียังไม่ยอมทำลายสังโยชน์เบื้องสูงคุณก็ไปทำลายสังโยชน์เบื้องสูงในสุทธาวาสละกัน500กับโอเคไหมอย่างนี้ถ้าโอเครับได้ก็ไม่เป็นไรทำลายแค่สังโยชน์เบื้องต่ำไปใช่ไหมแต่ถ้าเราอยากเร็วกว่านั้นเราทำลายสังโยชน์เบื้องสูงไว้ด้วยเราก็ได้เร็วขึ้นนะเราก็ได้เร็วขึ้นพอกายสัพเพทากายแตกทำลายเราก็จะขยับเป็นอะไรเป็นอันตราปรินิพพายีอันตราปรินิพพายีก็คือช่วงจังหวะที่เรากำลังจะโน้มไปหาภพใหม่นะด้วยนิสัยที่เคยทิ้งภพทิ้งการโน้มไปว่ามันกำลังจะนำไปสู่ภพปุ๊บเราไม่ให้ไปเราฝืนเราตัดเรื่อยๆมันก็นิสัยมันก็ติดตัวสัตตานังไปพอสัตตานังยึดมโนกำลังโน้มไปมันก็ตัดแล้วนะถ้าตัดได้เร็วก็เป็นอันตราปรินิพพายีพวกแรกที่เปรียบเหมือนสะเก็ดไฟปัปปติการนิพพติตวานิพพายยะสะเก็ดไฟสำเร็จแล้วดับเย็นแต่ถ้ายังช้าเพลินไปหน่อยนึงก็เป็นพวกที่สองนะปัปปติการนิพพติตวาอุปติตวาลอยไปบินไปเพลินไปนิดนึงนั่นเองแล้วก็นิพพายยะใช่ไหมถ้าเพลินไปอีกนิดนึงก็เป็นพวกสามเป็นพวกสามนะก็เพิ่มอะไรอนุปาหจตลังเข้าไปนะสะเก็ดไฟสำเร็จแล้วลอยไปบินไปและอนุปาหจตลังยังไม่ทันกระทบพื้นนิพพายยะนี้ก็เป็นกลุ่มของอันตราปรินิพพายีก็ถือว่าโอเคก็ยังเร็วนะแต่ถ้าช้าไปอีกนิดนึงก็ไปแตะภพใหม่ละเป็นอะไรอุปาหจตลังกระทบภพละกระทบปุ๊บรู้ตัวเพราะเคยละนันทิมาจนชินก็ตัดก็นิพพายยะก็ปรินิพพานได้อีกยังไม่ทันที่จะไปสร้างอัตภาพในภพใหม่แต่ถ้ายังช้าอีกนะยังละนันทิช้าสัตตนังก็สร้างอัตภาพในผืนนานั้นก็เหมือนสะเก็ดไฟที่ตกลงไปแล้วลุกไหม้กองหญ้ากองไม้ลุกโผล่เป็นไฟขึ้นเล็กๆแล้วก็นิพพายยะค่อยดับพวกนี้ก็จะเป็นอะไรเป็นอสังขาระปรินิพพายีพวกนี้ก็เข้าสมาธิได้ก่อนตายช่วงกำลังจะตายเนี่ยเข้าสมาธิได้แต่เพลินไปนิดหนึ่งได้อัตภาพในผืนนาคือสมาธิขั้นนั้นแต่สักพักหนึ่งรู้ตัวรีบละนันทิก็นิพพายยะดับเย็นอีกพวกหนึ่งไม่ได้สมาธิฌาน1 2 3 4แต่ได้สมาธิสัมมาสมาธิอันเป็นอริยะก็จะเป็นพวกสังขาระปรินิพพายีได้ผืนนานั้นเติบโตเจริญเติบโตในผืนนานั้นมากขึ้นมาอีกนิดนึงแล้วก็ดับเหมือนสะเก็ดไฟที่ตกลงไปบนผืนนาแล้วลุกไหม้กองหญ้ากองไม้เป็นกองเพลิงที่ใหญ่ขึ้นแล้วก็ค่อยดับนะนี่ก็เป็นกลุ่มของพวกที่ละนันทิจนเป็นนิสัย
แล้วก่อนตายยังไม่ได้ก็จะไปได้หลังตายหลังกายสัพเพทานะก็จะไปลุ้นกันตรงนี้อีกนะที่จะละนันทิได้ทันไหมแต่ถ้าไม่ทันเป็นยังไงไม่ทันก็ไปอยู่ในผืนนาตรงนั้นแล้วเติบโตใช้ชีวิตในผืนนานั้นจากนั้นก็ปรินิพพานนะก็ได้เหมือนกันแต่ว่าใช้ชีวิตยาวขึ้นอีกนิดหนึ่งนะก็เป็นระดับเป็นกลับอ่ะก็นานพอสมควรอันนี้เราก็จะเห็นภาพรวมว่าถ้าเราขยันมากขยันน้อยเราจะได้อะไรแค่ไหนอย่างไรนะก็เลือกกันเอาเองได้นะเหมือนมีแผนที่ให้เห็นเลยนะอันนี้ก็เป็นประโยชน์ของสุตตะที่จะทำให้พวกเราที่เวลาถ้าเราสำหรับคนที่ขยันเราก็จะรู้ละเราควรจะทำนี้ระหว่างที่ยังไม่มีอะไรมากระทบปุ๊บเราก็เร่งความเพียรละนันทิเรื่อยๆความคิดอะไรเกิดขึ้นมาเราก็คอยตัดคอยทิ้งละคอยทิ้งแล้วก็อยู่กับลมหายใจสร้างอารมณ์อันเดียวเรื่อยๆบางคนก็ถามมาว่าเขาก็มีสมาธิไม่ค่อยยาวเท่าไหร่แค่รู้ลมหายใจเพียงแค่นาทีหนึ่งหรือหน่อยเดียวก็หลุดไปอีกแล้วก็ไม่เป็นไรได้แค่ไหนก็แค่นั้นแหละแล้วเราก็ปรับให้เป็นมุมปัญญาว่าทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลงจิตเองก็เปลี่ยนนะดังนั้นจิตเป็นละหุปริวัตตังอย่างที่พระศาสดาตรัสไว้ก็จริงเลยนะเนี่ยมันก็เปลี่ยนเรื่อยๆให้เราเห็นเนี่ยขณะที่เราเปลี่ยนขณะที่ตัวจิตมันเปลี่ยนเนี่ยเราไม่ได้ดับไปตามมันเราพยายามถอยมาเป็นผู้ดูให้ได้เป็นผู้สังเกตเห็นการเกิดดับของมันนะโดยเราผู้เห็นไม่ไปเป็นมันนะก็พยายามแยกตัวอยู่อย่างเงี้ยเรื่อยๆถ้าเราทำอย่างนี้เรื่อยๆเนี่ยเท่ากับเราใช้ปฏิปทาตัวไหนปฏิปทาตัวเนตังมะมะเนโสมัสสมินะเมโสตาซึ่งเรียกว่าเป็นปฏิปทาให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งสักกายะใช้เลยได้ไหมได้นะเจ้าก็ทรงรับรองอยู่นะการใช้เนตังมะมะตั้งแต่แรกก็ใช้ได้เรื่องกรรมก็เลยเป็นเรื่องหลักเรื่องหนึ่งและจริงๆเรื่องกรรมก็เป็นเรื่องที่พระเจ้าทรงแสดงเป็นหลักอยู่ตลอดเวลาเพราะมันก็คือขันธ์ห้านั่นเองถ้าเรามาดูในภาพตรงนี้ก็จะเป็นภาพที่เชื่อมโยงให้ตั้งแต่การที่เรารู้จักว่ามโนมันเป็นมายังไงมันเกิดจากอะไรอวิชชาสัมผัสตรงนี้นะอวิชชาปุ๊บมากระทบเป็นวิญญาณรู้แจ้งรู้จักแล้วพอวิญญาณจะพัฒนาขึ้นเป็นจิตเมล็ดพืชจะเติบโตขึ้นมาเป็นลำต้นนะก็นำมาสู่พระสูตรนี้นะมีปฐวีมีเมล็ดพืชอยู่ในปฐวีคือ4ธาตุที่ตั้งวิญญาณ4ก็เจริญเติบโตขึ้นมาการเจริญเติบโตขึ้นมาก็จะดีจะเลวลำต้นจะแคระแกนงอกงามดีก็อยู่ที่ผืนนาก็เข้ามาสู่เรื่องของกรรมปรับชื่อเพื่อจะลงรายละเอียดเพิ่มแล้วผืนนาเลวที่เป็นกรรมภพพระศาสดาก็เลยจำแนกให้นะว่าในกรรมภพเนี่ยมีอะไรบ้างก็คือไล่ตั้งแต่นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยมนุษย์เทวดารูปภพมีอะไรบ้างก็ไล่ตั้งแต่พรหมกายิกาอาภัสสะสุภกินนาเวอภละแล้วก็สุทธวาสอีก5ชั้นอารูปภพมีอะไรบ้างก็ไล่ท
เทวดาทั้ง4เหล่าเป็นเทวดาอารูปและการได้พบอย่างเนี้ยเกี่ยวพันอะไรกับเราที่เดินยืนนั่งนอนอยู่ก็คือขณะที่เราเดินยืนนั่งนอนอยู่เนี่ยเราคิดถึงสิ่งใดหรือเปล่าดำริถึงสิ่งใดไหมหรือมีจิตฝังลงไปในเรื่องใดเรื่องหนึ่งหรือเปล่านั่นก็คืออารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณและนั่นก็คือพบใหม่ได้เกิดขึ้นแล้วนะนี่ก็เชื่อมมาสู่ความเป็นเราที่นั่งอยู่ณเวลานี้และเวลาคิดถึงสิ่งใดดำริถึงสิ่งใดสามารถที่จะพูดได้ว่าขณะนั้นเนี่ยนติการโน้มไปได้เกิดขึ้นแล้วขณะนั้นอาคติคติการมาการไปได้เกิดขึ้นแล้วหรือขณะนั้นเนี่ยจุตูปปาโตตายและเกิดได้มีขึ้นแล้วหรือพูดได้ว่านามรูปัสสาวกันตินามรูปได้เกิดขึ้นแล้วหรือพูดได้ว่าปุณณภวาพินิพติพบใหม่อันเป็นภัยที่น่ากลัวได้เกิดขึ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยพูดได้ตั้งหลายอย่างนะขณะที่คิดถึงสิ่งใดดำริถึงสิ่งใดจะพูดแบบไหนก็ได้เพราะว่า2ท่าเนี่ยมันมาประกอบกันนะฝั่งนี้เป็นนามรูปฝั่งนี้เป็นวิญญาณพอมากระทบกันผัสสะคือการกระทบกันปุ๊บเนี่ยนะกระทบปุ๊บก็เลยทำให้นามรูปเกิดในความรู้ของตัววิญญาณกิริยาที่รู้แจ้งพอมันไปตั้งตรงนี้ปุ๊บนามรูปก็เกิดนามรูปเกิดวิญญาณเกิดก็มาพร้อมกันเลยนะพระองค์จึงบอกวิญญาณเกิดนามรูปเกิดนามรูปเกิดวิญญาณเกิดต่างอิงอาศัยกันเกิดขึ้นเราก็ได้มาทวนเรื่องของกรรมเรื่องของวิญญาณเจริญงอกงามไพบูลย์อย่างไรเกิดขึ้นได้อย่างไรและจะเป็นอะไรต่อไปนะจากวิญญาณไปก็เป็นจิตและนะจิตก็จะเริ่มเกิดจิตเกิดเมื่อวิญญาณปรากฏปัทมังจิตตังอุปนังปัทมังวิญญาณังปาตุภูตังดังนั้นไม่ต้องไปกังวลเรื่องของกรรมว่าเราจะแก้ไขมันได้ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คือตัวกรรมมันไม่ใช่แบบว่าเป็นที่เราเคยนึกกันว่าเป็นเจ้าเวรนายกรรมที่มาคอยชี้คอยสั่งให้คนนั้นเป็นนั่นเป็นนี่คนนี้ไปนรกคนนี้ไปสวรรค์ไม่มีนะการจะไปไหนได้ก็อยู่ที่เราผู้เดียวเป็นตัณหาความอยากของเรานำพาไปและนำพาไปตามความเคยชินของเราความเคยชินหรือนิสัยก็คือสิ่งที่เราทำมากทำบ่อยทำเป็นปกติอย่างเงี้ยเราทำจนมักคุ้นดังนั้นการทำความดีก็เลยให้ทำมากๆบ่อยๆเพื่อให้เราติดนิสัยในการทำความดีเรื่องของความทำบ่อยเนี่ยดูจากตรงไหนดูจากพระสูตรที่พระองค์ถามลูกศิษย์ของนิครนนะถามลูกศิษย์ของนิครนว่าเคยฆ่าสัตว์ไหมบอกเคยแล้วฆ่าสัตว์หรือไม่ฆ่าสัตว์มากกว่ากันในชีวิตโยมเคยฆ่าสัตว์ไหมเคยฆ่าหรือไม่ฆ่ามากกว่ากันไม่ฆ่ามากกว่าใช่ลูกศิษย์นิครนก็บอกไม่ฆ่ามากกว่าเพราะว่านานๆก็ฆ่าทีตอนนี้เจ้านิครนก็ไปสอนว่าคนที่ฆ่าสัตว์ตกนรกทั้งหมดถ้าเรายึดหลักนะว่าถ้าฆ่าปุ๊บเนี่ยต้องตกนรกหมดเลยไม่มีข้อแม้แต่อีกอันหนึ่งเจ้านิครนเดียวกันเนี่ยคนเดียวกันก็สอนอีกว่ากรรมใดทำมากเนี่ยกรรมนั้นย่อมนำสัตว์ไปพระเจ้าถึงถามไงว่าเธอฆ่าสัตว์หรือไม่ฆ่าสัตว์มากกว่ากันบอกไม่ฆ่ามากกว่าถ้าไม่ฆ่ามากกว่ากรรมที่ทำมากกว่าย่อมนำสัตว์ไปก็คือการไม่ฆ่าใช่ไหมแต่อีกคำพูดหนึ่งเขาก็บอกคนที่ฆ่าปุ๊บจะต้องไปนรกเท่านั้นพระเจ้าจึงชี้เห็นว่าเนี่ยคำเนี่ยขัดแย้งกันแล้ว
กลงแล้วคนนี้ควรจะไปนรกหรือไปสุคติอ่ะเพราะฆ่าก็เคยฆ่านะเคยฆ่าสัตว์แล้วถ้าบอกฆ่าสัตว์ต้องไปนรกเท่านั้นคนนี้ต้องไปนรกแต่ไม่ฆ่าสัตว์มากกว่าฆ่าสัตว์ซึ่งคนเดียวกันก็บอกว่ากรรมไหนทำมากจะนำสัตว์ไปทางนั้นตกลงแล้วคนนี้จะไปไหน เนี่ยตอบไม่ได้นะเนี่ยใช่ไหมเพราะไม่ฆ่าสัตว์มากกว่าถ้ายึดถือตามคำพูดนั้นเขาก็ต้องไปสุคติแต่ถ้ายึดถือตามคำพูดว่าใครที่ฆ่าสัตว์ตกนรกทั้งหมดเขาก็ต้องตกนรกหรือจะแยกวิญญาณเป็น2เสียง เสียงหนึ่งไปนรกเสียงหนึ่งไปสวรรค์นี่อันนี้คือลักษณะของคำที่ขัดแย้งกันนะเนี่ยพระพุทธเจ้าก็ชี้ให้เห็นพระศาสดาบอกว่าสัตว์โลกเนี่ยเป็นไปตามกรรมสัตว์ทำกรรมอย่างไรเนี่ยจะต้องรับผลของกรรมอย่างนั้นหมายถึงรับผลของการกระทำเช่นการฆ่าวิบากอย่างเบาอายุสั้นวิบากอย่างหนักนรกกำเนิดฉันเปรตวิสัยดังนั้นการฆ่าครั้งหนึ่งอาจจะไม่ได้ทันไปนรกก็ได้แต่เป็นเพียงแค่อายุสั้นก็อยู่ที่ว่าความมากความบ่อยความเป็นปกติถึงบอกไงว่ากรรมไม่ดีเนี่ยก็ต้องมาดูด้วยว่าทำเป็นปกติเป็นประจำหรือเปล่าบ่อยไหมนี่ก็คือพระสูตรที่ระบุถึงความบ่อยความสม่ำเสมอผู้เจ้าถึงเน้นสมจริยายะไงนะให้ประพฤติธรรมเนี่ยสม่ำเสมอนะสร้างกุศลแล้วไม่พอก็ต้องสม่ำเสมอด้วยความสม่ำเสมอก็เป็นสิ่งที่สำคัญเพราะมันจะทำให้เกิดอุปนิสัยเกิดนิสัยเกิดความเคยชินแล้วสัตว์นั้นเนี่ยจะเป็นไปตามความเคยชินนะพระองค์จึงให้สร้างความเคยชินในฝั่งกุศลให้เยอะและที่สุดเนี่ยให้สร้างความเคยชินในเรื่องของกรรมไม่ดำไม่ขาวอันเป็นไปเพื่อความสิ้นกรรมละนันทิเรื่อยๆนะอันเนี้ยนิสัยนี้เราจะได้แล้วเราก็จะสิ้นกรรมเพราะเราจะไม่นำวิญญาณไปตั้งอาศัยในผืนนาไงไม่ไปตั้งอาศัยในอารมณ์นะก็ฝากเรื่องของกรรมไว้ประมาณนี้นะก็ลองไปทบทวนกันต่อได้ก็ฝากข้อธรรมให้เพียงเท่านี้นะก็ขออนุโมทนากับพวกเราทุกคนที่ได้มาสั่งสมสุตตะในคำของตถาคตมากระทำกิจเนื่องด้วยการฟังกระทำกิจเนื่องด้วยความเป็นผู้สูตรแต่งตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิก็ขอให้เป็นเหตุเป็นปัจจัยพวกเราได้รับอานิสงส์ตามที่พระผู้มีพระภาคได้ทรงบัญญัติไว้แล้วทุกประการรวมทั้งผู้ที่ได้มาทัศนานุตตรยะสวนานุตตรยะจากทางบ้านและทุกๆสถานที่ทั้งในประเทศและต่างประเทศและได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จมรรคผลนิพพานในอนาคตการอันใกล้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทินสุดท้ายก็ขออนุโมทนากับพวกเราทุกคนที่ได้มาทำบุญถวายทานมาสั่งสมสุตตะในคำของตถาคตมากระทำกิจเนื่องด้วยการฟังกระทำกิจเนื่องด้วยความเป็นผู้สูตรแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิก็ขอให้เป็นเหตุเป็นปัจจัยพวกเราได้รับอานิสงส์ตามที่พระศาสดาได้ทรงบัญญัติไว้แล้วทุกประการรวมทั้งผู้ที่รับชมรับฟังอยู่ทางบ้านและทุกๆสถานที่ทั้งในประเทศและต่างประเทศและได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จมรรคผลนิพพานในอนาคตการอันใกล้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเถิดอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม